พยากรณ์อากาศนะครับประจำวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม 64 ภาคเหนือให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็แจ้งเตือนพายุเจิมปากกาด้วยครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมไมนี่ชาแนลครับ คลิปนี้เรามาดูการพยากรณ์อากาศ เย็นวันที่ 20 ถึงเย็นวันที่ 21 กรกฎาคม 64 ภาคเหนือให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากครับ แล้วก็แจ้งเตือนพายุเจิมปากกาด้วยครับผมท่านผู้ชมครับนี่เป็นแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพยากรณ์อากาศเย็นวันที่ 20 ถึงเย็นวันที่ 21 กรกฎาคม 64 ครับผมซึ่งพื้นที่สีแดงนะครับเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับก็ได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแล้วก็เชียงรายนะครับผมส่วนพื้นที่สีเหลืองคือบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับก็จะมีภาคเหนือในจังหวัดพะเยาแพร่น่านเนาะแล้วก็ฝั่งตะวันตกนะครับตากกาญจนบุรีนะครับราชบุรีนะครับผมรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนบนด้วยนะครับที่จะระวังพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับท่านผู้ชมครับพายุโซนร้อนที่กำลังแรงขึ้นนะครับที่ชื่อว่าเจิมปากานั้นบริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้นะครับคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองเหมาหมิงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 64 พายุลูกนี้นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายงานว่าไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับผมเรามาดูการพยากรณ์อากาศนะครับเย็นวันที่ 20 นะครับถึงเย็นวันที่ 21 กรกฎาคม 64 นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านและตากครับภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมครับผมโดยอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ22 ถึง 23 องศานะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ33-34 องศาเซลเซียสครับเรามาดูในส่วนของกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด25สูงสุด32 องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับคาดว่าอุณหภูมิต่ำสุด23สูงสุด32 องศาเซลเซียสครับคลื่นทะเลสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับรวมถึงอ่าวไทยด้วยเนาะเรามาดูภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ครับผมได้แก่จังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตครับพังงาขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรครับภูเก็ตลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตรครับผมอุณหภูมิต่ำสุด20สูงสุด34 องศาเซลเซียสครับส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ครับได้แก่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีครับอุณหภูมิต่ำสุด23สูงสุด35 องศาเซลเซียสครับคลื่นอ่าวไทยสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรครับผมออกข่าวเวลา 17 นาฬิกานะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมคาดหมายลักษณะอากาศเย็นวันที่ 20 ถึงเย็นวันที่ 21 กรกฎาคม 64 ครับผมก็คาดข่าวมาจากแฟนเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาโดยตรงนะครับท่านผู้ชมไม่ได้แหล่งข่าวมาจากไหนนอกก็คือแหล่งข่าวมีที่อ้างอิงนะครับก็ไปติดตามกันได้ท่านผู้ชมของเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมโอเคท่านผู้ชมกับสำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับที่ 20 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม 64 ภาคเหนือระวังฝนตกหนักมากแล้วก็พายุเจิมปากานั้นไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้มรสุมก็จะแรงขึ้นนะครับภาคเหนือก็จะมีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับเพราะพี่น้องก็ระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับรับภัยฝนตกหนักในครั้งนี้ด้วยนะครับผมโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมไมนี่ชาแนลครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับผมสวัสดีครับ